สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Catnet ตุ้ยนะคะคลิปนี้เราจะรีวิวอพาร์ตเมนต์ที่เราได้จองผ่าน Airbnb ที่เมืองซากะค่ะเมื่อเราจองห้องพักผ่าน Airbnb แล้วทางเจ้าของห้องถึงจะให้รายละเอียดการเข้าพักเช่นเวลาที่สามารถเช็คอินแผนที่ที่ไปยังอพาร์ตเมนต์นั้นๆส่วนใหญ่เราจะต้องเดินทางไปที่พักด้วยตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องศึกษาให้ดีค่ะเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยมีวิธีเช็คอินที่แตกต่างกันห้องพักของเราที่ซากะครั้งนี้เราเข้าพักได้หลังบ่าย3 โมงเย็นค่ะเราเดินจากสถานีซากะมาประมาณ15 นาทีเมื่อมาถึงแล้วเราต้องปลดล็อกกุญแจที่อยู่ในตัวล็อกเพื่อเอากุญแจห้องออกมาเองซึ่งเจ้าของห้องจะแจ้งรหัสปลดล็อกกุญแจให้เราทราบประมาณ3 วันก่อนการเข้าพักค่ะตอนนี้เราได้มาเดินทางมาถึง Airbnb ที่เราจองไว้ที่เมืองซากะแล้วนะคะเราจะมาให้ดูห้องอยู่อารมณ์แบบอพาร์ตเมนต์คือห้องเนี้ยถูกมากๆ800กว่าบวกค่าจองค่าอะไรเงี้ยก็คือละ1,000 กว่าเราอยู่ที่3 คืนห้องเหมือนบ้านเลยแหละเดี๋ยวจะให้ดูนี่เริ่มจากในครัวนะคะเป็นซิงค์ตรงนี้ความสะอาดถือว่าพอใช้แต่ก็ไม่ได้ว่าดีเลิศถ้าเทียบแต่ละกับราคามันก็โอเคเป็นครัวเป็นเตามีอะไรให้บ้างมีกระทะให้มีกระทะกับหม้อให้อย่างละใบพวกช้อนมีดแก้วอยู่ตรงนั้นมีแก้วไวน์แก้วดื่มน้ำถ้วยจานมีให้เยอะอยู่มีหม้อหุงข้าวให้ด้วยค่ะแล้วก็มีเกลือน้ำตาลน้ำมันวาซาบิเซตกาแฟน่ารักตู้เย็นว่างเปล่าตู้เย็นว่างเปล่ามีของเพื่อนมาแช่แล้วตู้เย็นว่างเปล่าแล้วก็ไมโครเวฟเหลือง1 เครื่องห้องครัวเนี่ยก็ไม่อึดอัดนะกำลังดีมีทีวีเล็กๆผนังห้องเขารู้ใจมากเลยเป็นแมวมีอะไรมุมตกแต่งเล็กๆมีกรรไกรมีอะไรให้ใช้มีสลิปเปอร์ให้ด้วยกระเป๋าเราอยู่ตรงนั้นโซฟาเป็นเล็กนั่งกับพื้นเป็นโซฟาเบสเอามาอาจจะนอนตรงนี้ก็ได้ถ้ามันขยายได้นะเพราะขี้เกียจปีนขึ้นข้างบนเป็นเตียง2 ชั้นถือว่าถ้าเทียบกับราคาเนาะก็แต่ว่าเดินจากสถานีก็ค่อนข้างเหนื่อยอยู่เหมือนกันถ้าอากาศเย็นกว่านี้อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้ามีเตารีดมีที่ตากผ้าให้ด้วยมีไม้ถูพื้นให้ด้วยแล้วก็เก็บของเกี่ยวกับกระเป๋าในนี้ได้ผนังครับเป็นแมวน่ารักเหมียวห้องน้ำแบบนั่งยองๆความสะอาดจะพอใช้นะคะแล้วก็เป็นซิงค์ล้างหน้าตรงนั้นก็แคบเดินเข้ามาหลังติดพอดีแปรงฟันต้องยืนตรงก้มนี่คือแบบว่าต้องเบี่ยงมาด้านนี้ถ้าจะก้มแปรงฟันเธอต้องเบี่ยงมาด้านนี้เพราะว่าแคบมากอันนี้ห้องน้ำนะคะทิชชู่ที่ใส่ทิชชู่สวยห้องเขามันมีสไตล์นะหลังจากตู้เสื้อผ้ามันอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ครัวอยู่ในซอกตรงนั้นทางเข้าอยู่ทางหน้าทีวีแล้วก็เป็นเตียง2 เตียงฝั่งนี้เป็นห้องน้ำมาสักครู่ที่เข้าไปแล้วก็มันจะมีห้องน้ำอยู่ด้านหลังเป็นห้องซักล้างอีกห้องหนึ่งแล้วเดินเข้าไปนิดนึงเครื่องซักผ้าเล็กๆน่ารักซักได้5 ตัวได้ไหมยีนซักได้2 ตัวหนึ่งนิดเดียวมีผ้าเช็ดตัวให้แล้วก็แปรงฟันอะไรตรงนี้เนาะเพราะว่าไว้ทำธุระไว้ล้างมืออย่างเดียวแล้วก็เป็นห้องอาบน้ำ
ดีกว่าเมื่อกี้เหมือนมันเป็นยูนิตอาบน้ำที่เพิ่งเอามาต่อใหม่สวยงามมีแปรงสีฟันให้ไดร์โปรผมไม่มีที่หนีบผมเป็นก็ถือว่าคุ้มค่านะมีบอดี้โลชั่นให้ด้วยมีให้ครบอ่ะตอนแรกคิดว่าต้องเป็นซื้อพวกแบบผงซักฟอกอะไรอย่างนี้ครบนะถือว่าโอเคมาเอามาซักที่นอนชั้นบนนั่นของเราเองของเพื่อนข้างล่างซักผ้าก่อนแม่บ้าน ก็นะเอาปะเพราะเราไม่รู้ระดับน้ำมันไงว่ามันจะใส่ให้เยอะให้น้อยมันมีบอกเนี่ยเดี๋ยวเรานี่ระดับกลางๆน่าจะใส่เยอะไปก่อนนะเนี่ยเสียงโทรศัพท์ชัดไม่เข้าถ่ายรูปให้เอายังเอาเป็นว่าถ้าใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศการพักผ่อนจากโรงแรมมาเป็นแบบอพาร์ตเมนต์ก็ลองเลือกพักกับ Airbnb ได้นะคะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ